สวัสดีครับผมชื่อเชฟกฤษพันธ์จิตมโนวันครับผมชื่อเล่นชื่อเชฟเอกครับมาจากห้องอาหารและเจ็ดรีซิปีจากเลอเมริเดียนเชียงใหม่ครับผมเป็นตำแหน่งเชฟดีครูซีนครับครับเมนูที่ผมเลือกมาสอนในวันนี้ครับก็จะมีข้าวซอยไก่ครับผมน้ำพริกอ่องไก่แล้วก็ลาบหมูคั่วแล้วก็เป็นงาตำอ้อยครับผมซึ่งแต่ละอย่างนี่จะมีเอกลักษณ์เป็นของทางเหนือโดยเฉพาะอย่างเช่นข้าวซอยไก่นี่คือเราจะเพิ่มเครื่องเทศเชียงใหม่โดยเฉพาะแล้วก็ลาบหมูคั่วนี่เราก็จะเพิ่มสมุนไพรที่เรียกว่ามะแขวนนี่คือจะมีเฉพาะที่เชียงใหม่เชียงรายแถบภาคเหนือตอนบนซึ่งเป็นเอกลักษณ์จากกลิ่นและรสชาติของเครื่องเทศตัวนี้แล้วก็น้ำพริกอ่องเราจะแตกต่างเราจะเป็นแบบเหนือแท้ๆคือเราจะเพิ่มถั่วเน่าแผ่นครับผมซึ่งเป็นทั้งกลิ่นและรสก็จะเป็นเอกลักษณ์ของน้ำพริกอ่องทางเชียงใหม่โดยเฉพาะเลยครับผมแล้วก็เป็นงาตำอ้อยครับผมงาตำอ้อยก็จะเป็นงาขี้ม่อนที่จะออกเฉพาะฤดูหนาวแล้วเรามาผสมกับข้าวใหม่ครับผมซึ่งจะมีหาทานได้เฉพาะฤดูหนาวเท่านั้นครับที่เชียงใหม่ครับผมจะไม่มีหาทานได้โดยทั่วไปครับผมบางคนเขาก็ไม่ชอบพริกป่นมันจะไม่หอมเท่าพริกแห้ง